นมหมดแล้วอ๋อแต่วัวมีนมให้กินอยู่ในตัวไหนที่ว่าเรารีดนมไปได้อีกนานไหมเนี่ยรีดนมรีดจนกว่ามันจะท้องได้7-8 เดือนเราก็ได้ภาพผืนประมาณ2 เดือนแล้วมันท้องตลอดนี่รีดนมเหรออันนี้ที่รีดนมวัวอันนี้ตัวเมียหมดเลยใช่ไหมคะให้มันกินอะไรคะกินอาหารกินกับมันหันมามองดูเล่ไม่เล่ตัวนี้มันชอบชนคนถ้าคนเขาจะไม่ให้เนี่ยทหารจะให้แต่นุ่นไหนลูกฮันเน่อุ้ยหล่อขอดอีกอ่ะสีสวยด้วยอ่ะสวยสีสวยหล่อมากเลยคนเนาะว่าแล้วแกทำไมทำบ้านดีวัวขัดน้อยเป็นวัวขัดน้อยเหรอลูกปล่อยแต่แกก็จูงพี่เต้ยมันชื่ออะไรหรอโอ้ยชื่ออะไรลักกี้ว้ายไม่ได้เอาหนูมาให้เลยลักกี้โอ้ไม่ได้ปล่อยไหนมันต้องเก็บเขาฟังตัวไล่รถโอ้ยหล่อวัวขัดอีกแล้วหมู่บ้านมันอยู่สบายเลยอ่ะอากาศเย็นเลยอ่ะหล่อมากเลยหน้ายาวนะถามว่าหวานเด็กตอนแรกน้องนุ่นก็จะไปไม่มาเฮ้ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยไอ้หยามันเป็นเมียบอกขอดไหมเจ๊ขอลูกมันเลยใครทำหมันอ้าวเหรอว่ะทักกี้โอ้สวยกว่าวัวขอดอีกอ่ะหน้าสวยวัวขอดแม่ตกกระป๋องเลยอ่ะตามันแบบหวาดระแวงแล้วแอบแฝงเหมือนหลานเลยเจ๊ระวังเจ๊ลักกี้ลักกี้